เป็นที่เราแลกกับเพื่อนนะคะนี่มี2 ใบนะคะมีแลกกับเพื่อนแล้วก็ซื้อมาใบหนึ่งนะคะนี่มีเจโน่พาสเวอร์นะคะแล้วก็ขอเยบุกน้องเต้นนะคะต่อไปนะคะอันนี้เป็นพัสดุที่เราแบบว่าแลกนะคะเก็บกันนะคะน่ารักมากเลยค่ะเราแลกพาสเวิร์ดกับอินจุนเจอนะคะนี่น่ารักมากเลยนี่ของขนมแถมด้วยรู้สึกดีใจที่แถมของกับเขาน้อยมากนี่นะคะอินจุนโอ้โหโอ้ยทำไมแพ็กเกจอย่างนี้รู้สึกผิดที่เราแบบโอ้โหโอ้ my god คุณเธอนี่นะคะน่ารักมากเลยแบบโอ้ my god แบบปลื้มปริ่มมากฉันไม่ไหวเขาแบบทำมาได้ดีมากๆจนรู้สึกผิดเลยอ่ะคือเราขอแบบธรรมดาทุกคนโอ้ my god โอ้ my god